ถ้ายังไม่มีเงิน5สิ่งนี้อย่าซื้อ 1. ของที่อยากได้แต่ไม่จำเป็นเก็บเงินไว้ดีกว่าเงินนั้นมีค่าอย่าให้ความอยากได้ทำให้เงินหมดเปล่าเช่นมือถือรุ่นใหม่กระเป๋ารองเท้ายี่ห้อดัง 2. ของแพงๆที่ต้องผ่อนเราผ่อนดอกเบี้ยแพงจ่ายมากกว่าราคาจริงเยอะเก็บเงินซื้อทีเดียวจะคุ้มกว่าเยอะ 3. ของตามกระแสอย่าซื้อตามคนอื่นซื้อแต่ของที่จำเป็นและใช้จริงใช้เงินอย่างมีสติ 4. กินหรูบ่อยๆกาแฟแพงๆอาหารหรูๆอร่อยจริงแต่กินบ่อยหมดตังค์ 5. ลงทุนตามคนอื่นโดยไม่ศึกษาอย่าลงทุนตามคนอื่นโดยไม่ศึกษาทุกการลงทุนมีความเสี่ยงศึกษาให้ดีก่อนจะได้ไม่เสียเงินฟรีๆอย่าโลภมาก